ตอนที่1โจเซฟค่ะตรงนี้อีกนิดตรงนั้นอีกหน่อยก็เสร็จแล้วนั่นเจอตัวคนใหม่ไม่ใช่เหรอฉันขอเล่นด้วยนิดหน่อยแล้วกันจ๊ะเอ๋เอ๊ะวะอย่าเข้ามานะน่ารักจังนะติดตามตอนต่อไปมีของแถมจ้าชดเชย2 วิ1 วิท้ายแล้วก็เราจะเอาลงช่องรองด้วยนะคือมันเรทมากไม่ลงสีนะขี้เกียจไม่ตัดเส้นด้วยถ้าอยากดูต่อก็ไปติดตามช่องวาดรูปแชนแนลนะคะเดี๋ยวจะเอามาคอมเมนต์ข้างล่างไปดูช่องได้เลยบายจ้า